ดีค่ะหนูช่องเวิร์ดเวิร์ดนะคะชื่อเพลงของวง High Five Unicorn นะคะชื่อเพลงว่า Over the Rainbow ใช่อันนี้เป็นวงแบบวงแบบเล่นดนตรีนะคะก็มีคนรีผ่านมารีทวิตผ่านมาว่าแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอาวงน้องใหม่จากค่าย FNC นะคะถ้าจะไม่ผิดเออค่ายเดียวกับ SF ได้ปะใช่ค่ายเดียวกันค่ายเดียวกับ P1 Harmony อะไรพวกนี้สบายเธอเลยกับเพลงดีน้องๆอย่างน่ารักขนาดนี้แต่ยังไม่รู้ชื่อสมาชิกนะคะทุกคนมาขายได้ทำไมเขาดูอบอุ่นมีฟันเขาแบบเล็กฟันฉันยุ่งน่ารักอ่ะแต่เพลงคือฟิลเหมือนดูอนิเมะญี่ปุ่นเลยเหมือนดนตรีอ่ะญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจจะหนวดตกอีกไม่ได้ไปอ่ะน่ารักขนาดนี้ปล่อยได้ไงต้องตามหรือเปล่าอันนี้ร้องกันกี่คนสองคนนะสองสามสามนะตอนนี้มีน้องคนนั้นคนไหนแล้วก็คนนี้เอาละครับไม่ควรเสียกันนะครับโอ้ยเท่มากต้องลงมือกีตาร์เท่ไปต่อน้องมือกองก็น่ารักนะแม่ๆเลยยังไม่ปรับมือเลยเลยไม่ปรับมือเลยปรับมือเลยแล้วต้องขีดกุ้งน้องมือกีตาร์เหมือนจะได้กีตาร์ไฟฟ้าอ่ะดีมันเหมือนได้ต้นมือกีตาร์เลยนี่ค่ะร้องสองคนเหรออาจจะร้องหลักแบบสองคนอะไรอย่างเงี้ยดีค่ะคนละช่างติดหูดีอ่ะต้องติดตามค่ะใช่ High Five Unicorn ต้องไปดูก่อนแต่ละคนชื่ออะไรน่ารักดูดิยิ้มน่ารักมันมันโดนตกด้วยกันแล้วล่ะเฮ้ยเราก็เบาๆเราจะให้เราโดนตกทุกวงไม่ได้ไม่ไหวแล้วนะเงินไม่มีแล้วนะอ๋ออ่ะคือดี
ด้วยเพลงแล้วก็ความหล่อน่ารักของน้องๆใช่แล้วก็มีความสดใสต้องลองดูว่าเพลงอื่นๆในอัลบั้มแบบเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยคือเพลงนี้มันฟังง่ายจริงนะแต่สำหรับเราอาจจะยังไม่ได้แบบติดแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอเพลงถ้าเกิดว่าเป็นร็อกกว่านี้อีกสักนิดนึงอะน่าจะติดเลยแหละติดถือว่าเพื่อนน่าจะติดเลยแบบน่าจะโดนตบได้ทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นวงที่น่าสนใจใช่เป็นวงแบนก็แฟนคลับวงนี้ก็มาขายได้นะคะเพื่อนพร้อมที่จะโดนตกแล้ว แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยฟังก็มาฟังดูเพราะเพลงดีมากพอมา Over the Rainbow เนาะใช่ก็วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter IG TikTok ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย